เรื่องราวสุดประทับใจนี้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางบรรยากาศยามเย็นที่ดูเหมือนจะปกติทั่วไปในประเทศไทยเมื่อชายหนุ่มชาวแอฟริกันอเมริกันรายหนึ่งที่เลือกมาใช้ชีวิตในดินแดนสยามแห่งนี้ได้ตัดสินใจออกมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นความจริงที่น่าทึ่งผ่านความรู้สึกส่วนตัวอย่างตรงไปตรงมาโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในขณะที่เขาต้องเดินไปตลาดเพื่อซื้ออาหารค่ำและต้องผ่านจุดตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มใหญ่ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดมีการเรียกตรวจรถยนต์และใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในตัวรถเพื่อตรวจสอบบุคคลที่ดูมีพฤติกรรมน่าสงสัยสำหรับเขาในฐานะคนผิวสีการต้องเผชิญหน้ากับด่านตรวจที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนประจำการอยู่กว่า15นายเช่นนี้มักจะมาพร้อมกับความทรงจำในอดีตหรือความกังวลลึกๆเกี่ยวกับอคติทางสีผิวที่เขาเคยประสบมาในบางพื้นที่ซึ่งเขาเรียกสถานการณ์เช่นนั้นว่าเป็นเหตุการณ์ที่คนผิวสีมักถูกเรียกตรวจสอบเพียงเพราะสีผิวที่แตกต่างแต่สิ่งที่เขาพบในประเทศไทยกลับกลายเป็นประสบการณ์ที่พลิกความคาดหมายและทำให้เขาต้องหยุดเพื่อบันทึกวิดีโอนี้ไว้ด้วยความประหลาดใจเขาเล่าด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความประทับใจว่าในขณะที่เขาเดินถือของพรุงพรังฝ่าด่านตรวจที่มีเจ้าหน้าที่ยืนเรียงรายอยู่นับ10นายนั้นกลับไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเข้ามาสร้างความลำบากใจหรือแสดงท่าทีเพ่งเล็งเขาเป็นพิเศษเลยทุกคนต่างทำหน้าที่ของตนเองไปตามสถานการณ์หน้างานอย่างเป็นปกติเขาเดินผ่านจุดนั้นไปและกลับรวม2รอบได้อย่างอิสระและปลอดภัยโดยไม่มีใครเข้ามาเรียกตรวจหรือซักถามด้วยอคติภาพที่เขาเห็นคือเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบบุคคลอื่นๆตามความเหมาะสมของสถานการณ์ซึ่งเขาเห็นว่าเจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญกับการเรียกตรวจคนผิวขาวในรถยนต์มากกว่าเสียด้วยซ้ำสิ่งนี้เองที่ทำให้เขารู้สึกว่าเมืองไทยคือที่ที่เขาสามารถเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่เดินไปมาบนท้องถนนได้อย่างมีศักดิ์ศรีและมีความปลอดภัยในชีวิตอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องแบกความหวาดระแวงว่าสีผิวของเขาจะทำให้เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยในสายตาของเจ้าหน้าที่ประสบการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญสำหรับเขาแต่มันคือการยืนยันถึงเหตุผลสำคัญที่ทำให้ชาวแอฟริกันอเมริกันจำนวนมากตัดสินใจย้ายถิ่นฐานมาใช้ชีวิตในประเทศไทยเพราะที่นี่มอบอิสระในการใช้ชีวิตที่หาได้ยากในบางวัฒนธรรมความรู้สึกที่ว่าเขาสามารถเดินไปไหนมาไหนได้อย่างปกติสุขโดยไม่ต้องกลัวการโดนเพ่งเล็งหรือที่เขาเรียกว่าการเดินในที่สาธารณะโดยไม่ถูกเลือกปฏิบัติเพราะสีผิวคือของขวัญอันล้ำค่าที่สังคมไทยมอบให้สำหรับเขาแล้วเมืองไทยไม่ใช่แค่จุดหมายเดินทางของการท่องเที่ยวแต่คือบ้านที่โอบรับความหลากหลายและให้เกียรติในความเป็นคนอย่างเท่าเทียมกันคำบอกเล่าของเขาที่ว่านี่คือความจริงที่เกิดขึ้นที่นี่จึงเป็นกระบอกเสียงสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงเสน่ห์ของสยามเมืองยิ้มในมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวหรืออาหารเลิศรสแต่เป็นเรื่องของจิตใจและการยอมรับที่ทำให้คนทุกสีผิวและทุกเชื้อชาติรู้สึกอุ่นใจและได้รับการต้อนรับอย่างเท่าเทียมกันในฐานะเพื่อนมนุษย์ความประทับใจของเขาที่มีต่อระบบการทำงานของเจ้าหน้าที่ไทยยังสะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมของคนไทยที่ไม่ได้ยึดติดกับอคติทางสีผิวอย่างรุนแรงเหมือนในบางซีกโลกเขาให้ความเห็นว่าการที่เขาสามารถใช้ชีวิตได้ปกติสุขและปลอดภัยเช่นนี้คือความจริงที่ผู้คนจำนวนมากในต่างแดนอาจจะมองว่าเหลือเชื่อแต่สำหรับประเทศไทยมันคือมาตรฐานปกติที่คนในสังคมมอบให้แก่กันเขาปิดท้ายด้วยการยืนยันว่าสภาวะแบบนี้คือสิ่งที่ดึงดูดใจให้ผู้คนที่มีปูมหลังหลากหลายอยากย้ายมาพึ่งใบบุญของเมืองไทยเพราะความรู้สึกสงบปลอดภัยและการไม่ต้องระแวดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาคือสิ่งที่เงินทองก็หาซื้อไม่ได้แต่มันมีอยู่จริงบนท้องถนนของเมืองไทยที่เขาเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นี่เองภายหลังจากที่วิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้เกิดกระแสการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างกว้างขวางจากทั้งชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยมาอย่างยาวนานและชาวไทยเจ้าของบ้านโดยหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจที่สุดคือความเห็นจากชาวแอฟริกันอเมริกันคนอื่นๆที่แสดงความรู้สึกร่วมกับเจ้าของคลิปอย่างท่วมท้นหลายคนระบุว่าพวกเขาสัมผัสได้ถึงแววตาแห่งความโล่งใจของเขาอย่างชัดเจนเพราะมันคือความรู้สึกที่อธิบายได้ยากสำหรับคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความกดดันในบางประเทศแต่ในไทยพวกเขากลับพบความจริงที่ว่าสามารถสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับผู้คนรอบข้างได้อย่างง่ายดายสิ่งนี้สอดคล้องกับความเห็นของครอบครัวผิวสีรายหนึ่งที่เล่าด้วยความประทับใจว่า
เมื่อพวกเขาพาลูกๆมาเที่ยวเมืองไทยเด็กๆถึงกับเข้าไปขอถ่ายรูปกับตำรวจไทยด้วยความตื่นเต้นและเป็นกันเองซึ่งพวกเขาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าหากเป็นในสหรัฐอเมริกาพวกเขาไม่มีวันกล้าทำแบบนั้นอย่างแน่นอนสะท้อนให้เห็นว่าภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ในไทยนั้นดูเข้าถึงและเป็นมิตรในสายตาของนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่าที่พวกเขาเคยประสบมาในมุมมองของคนไทยที่เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นเหล่านี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ความมีน้ำใจของสยามเมืองยิ้มโดยมีคนไทยคนหนึ่งกล่าวไว้อย่างลึกซึ้งว่าคนไทยพร้อมต้อนรับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันโดยปราศจากอคติทางสีผิวหรือความเชื่อทางศาสนาเพราะสำหรับคนไทยแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นคนผิวสีคนผิวขาวชาวเอเชียนับถือศาสนาพุทธคริสต์อิสลามหรือแม้แต่เป็นกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศทุกคนก็คือเพื่อนมนุษย์เหมือนกันหมดตราบใดที่ทุกคนประพฤติตัวดีและให้เกียรติกันสังคมไทยก็พร้อมจะให้เกียรติและไม่ตัดสินใครจากภายนอกนอกจากนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าประทับใจเกี่ยวกับความก้าวหน้าในการยอมรับความหลากหลายเมื่อมีคุณพ่อรายหนึ่งเข้ามาแบ่งปันว่าลูกชายของเขาซึ่งเป็นเด็กลูกครึ่งไทยผิวสีได้มีโอกาสถ่ายแบบขึ้นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ไปทั่วเมืองซึ่งเจ้าของคลิปเองก็ยอมรับว่าเขาเคยเห็นป้ายเหล่านั้นและรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เห็นคนที่มีลักษณะคล้ายกับเขาปรากฏอยู่บนสื่อหลักในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นภาพที่สร้างแรงบันดาลใจและให้ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งในสังคมได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามในท่ามกลางคำชมก็มีเสียงสะท้อนจากผู้ที่อาศัยอยู่ในไทยมาอย่างยาวนานกว่า 20 ปีที่เข้ามาให้ข้อมูลในมุมที่รอบด้านมากขึ้นโดยระบุว่าแม้ประเทศไทยจะเป็นสวรรค์ของการใช้ชีวิตแต่ในบางพื้นที่เจ้าหน้าที่อาจจะมีการเข้มงวดเป็นพิเศษกับกลุ่มคนผิวสีหากมีความเกี่ยวข้องกับจุดที่สุ่มเสี่ยงต่อปัญหายาเสพติดหรือในกรณีที่เจ้าหน้าที่อาจเข้าใจผิดเกี่ยวกับสัญชาติบางสัญชาติที่มีประวัติการทำผิดกฎหมายแต่ในภาพรวมส่วนใหญ่ทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันว่าไทยยังคงเป็นประเทศที่น่าอยู่และปลอดภัยสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่มีการนิยามว่าการใช้ชีวิตที่นี่เหมือนกับการได้พักผ่อนอยู่ในสวรรค์ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ผู้คนยอมรับในตัวตนของกันและกันไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนจนทำให้ชาวต่างชาติจำนวนมากโดยเฉพาะจากฝั่งยุโรปที่กำลังเผชิญกับปัญหาค่าครองชีพและภาวะเงินเฟ้อต่างปรารถนาที่จะย้ายมาสัมผัสการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพในเมืองไทยซึ่งหลายคนมองว่าโครงสร้างพื้นฐานและวิถีชีวิตในไทยนั้นมีความเจริญและทันสมัยในแบบที่ชาวตะวันตกบางคนอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนบทสรุปจากกล่องข้อความเหล่านี้ได้แสดงให้เห็นว่าวิดีโอของหนุ่มแอฟริกันอเมริกันคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่คลิปสั้นๆแต่เป็นสะพานที่เชื่อมความเข้าใจและสะท้อนให้เห็นถึงพลังของซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ดึงดูดใจผู้คนผ่านความอิสระความเท่าเทียมและน้ำใจที่ไม่มีการแบ่งแยกแม้จะมีการโต้เถียงกันบ้างในเรื่องระดับการพัฒนาของประเทศแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือความรู้สึกสงบใจที่ได้อาศัยอยู่บนแผ่นดินไทยที่ซึ่งทุกคนสามารถเดินบนถนนได้โดยไม่ต้องหวาดระแวงและได้รับอนุญาตให้ใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอย่างแท้จริงซึ่งนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆที่คนทั่วโลกอยากมาสัมผัสด้วยตาของตัวเองสักครั้ง